นี่คือทริปปีนเขาที่เลวร้ายที่สุดของเฉียงแล้วเว้ย ไต่เชือกอะ ไม่เคยไต่มาก่อนในชีวิตเลยใจร้ายทำไมถึงไม่ให้กินข้าวได้แล้วสวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมาวันนี้เราสองคนมาอยู่ที่ยอดเขาคิดาบาโลสวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมาขอเปิดคลิปด้วยกัน Good morning our captain waited for your group since 6 a.m. this morning จุด อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย พร้อมภาพหน้าโฮเทลเรา โอ้ my god แล้วเขาก็ฮัลโหลไวๆหน่อยนะ คนอื่นเขารออยู่ พวกเราตื่นสาย นี่คือการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ถึง สุดคน ถึงอะไรแล้วก็ไม่รู้ครับ ถึงถ้าทางเข้าเดี๋ยวเราต้องรีจิสเตอร์กันเข้าไปก่อน ไอ้ปวดหลังปวดหลัง ที่เฉียงเห็นภูเขาข้างหลังนั้นไหมที่มีหมอกนั่นแหละคือจุดที่เราจะขึ้นไป ไหน มันโดนบังหมดแล้วอ่ะ เนี่ยเหรอ ไม่เกินไปนิดนึง ประมาณนี้ฮะ อะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าข้าพเจ้าวรชัดทำรงวรางกูล ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บหรือตายบนเขานี้จะไม่รับผิดชอบหรือไม่ส่งศพสัตว์ใดๆทั้งสิ้น ปากนะเนี่ย พลอยพี่อยู่ในวัยที่แบบต้องพกเสียงพิวอิวมาดมแล้ว เมารถอ๋อลงจากรถตู้ครับทุกคน เราอยู่จุด starting point แล้วตรงนี้น้องพลอย เอ๊ะเฮลทริปนี้เรามาปีนภูเขาโคตาคินาบาลูที่ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด2 วันซึ่งวันนี้เราก็จะต้องปีนประมาณ 6-8 ชั่วโมงไปถึงที่พักแล้วก็ความพีคก็คือพรุ่งนี้ตอนประมาณตี 2เราจะไปปีนถึงยอดซึ่งแบบเขาบอกว่ามันเป็นภูเขาที่มันยากมากๆที่หนึ่งของโลกไหม ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็บอกเขาหน่อยว่ามันยาก มันยากให้เขาลุ้นใช่ไหมมันยากมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้ว9 โมงครึ่งเพราะงั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ เย้ เย้ไว้แนะนำตัวละครนิดนึง พลอยจากเพจพิกกะพลอยค่ะ ก๊อฟจากเพจ ก้ามาเยือนเฉียงจากเพจไปอยู่ไหนมา พี่เฉียงรู้นะว่าล้อเลียนอะ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่นกันที่ ดีล่ะค่ะ This is our starting point called Timpohon Gate. So today we walk over 6 kilometers. Base camp 6 kilometers. ตอนนี้นะครับเราเป็นคนจนเต็มรูปแบบแล้ว ตอนนี้เงินติดตัวมาเลเซียทั้งหมดที่เรามีเนี่ยต่างคนอ่ะ10 บาท 1 ลิงกิต แล้วเมื่อกี้เรายังไม่กินข้าว 10 บาทไทยเลยนะ เราไม่ได้กินข้าวเช้าเราก็เลยแบบแล้วเราไม่มีเงินสดเรามีทั้งหมดในตัวเมื่อกี้190 บาท เราก็เลยแบ่งซื้อน้ำ2 ขวดเราก็ซื้อมาม่า2 กล่อง คือจริงๆอ่ะเราอยากจะซื้อน้ำ3 ขวดแล้วก็อาหารให้ครบพออิ่ม แต่เราต้องมีคนหนึงไม่เอาน้ำเราก็จะได้มาม่าเพิ่มและคลิปนี้นะครับคือการใช้ชีวิตบนเขาโคตาคินาบาลูมาเลเซีย2 วัน 1 คืนด้วยเงิน10 บาท ตอนนี้เริ่มเดินแล้วนะครับ and this is บอกชื่อก่อนถามอีก
น้ำช้อน So, okay. ฝากตัวด้วยครับช่วงแรกนะครับเป็นการเดินลงก่อนแล้วก็สวยมาก จะเห็นว่าทริปเนี้ยไม่มีลูกหาบแต่ว่าถ้าใครไม่ไหวจริงเขามีบริการลูกหาบนะ มีราคาไม่แพงเท่าไหร่ทำไมกูไม่จ้างลูกหาบอ่ะมันไม่เท่ไงเหนื่อยเนาะ ไปยาดมไหม มีซิมพิวอิวผมปะเดินเท้าบันไดหน่อยพลอยตอนนี้ผ่านมา1 กิโลแล้วนะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ไม่ถึงโลด้วยซ้ ขัดเราตลอดเลยนะ ำโอเค เขาบอกว่านี่คือทางที่ง่ายที่สุดในช่วงเริ่มนะครับแต่ว่ามันก็เหนื่อยแล้ว เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งยาก เหนื่อยเพราะว่าเราแบกกระเป๋ามันหนักแล้วเอาจริง นี่เป็นการเดินพร้อมกระเป๋าแบ็คแพ็คเต็มยศครั้งแรกเลยนะผ่านกิโลแม่ พูดไม่ชัดแล้วกิโลแม่เต้ากอล์ฟ ว่าไงจ๊ะ ไหวไหมฮะ สบาย ง่วงอ่ะ นอนน้อยอ่ะ นอนพวกเรานอนกันประมาณ2 ชั่วโมงเอง มาเดินเขาอะไรนอน2 ชั่วโมงว่ะ โคตรงง นอนน้อยไม่พอตื่นสายอีก ทุกคนฝนตกแล้วยังฝนเพราะจังเลยครับ ต้องใส่เสื้อกันฝนร้อนๆไปต่อครับ2 โลแล้ว ก็ไม่เหนื่อยสบายๆนะครับ ทุกคน3 กิโลแล้ว แต่ทุกคนแบบยมหมดแล้วอ่ะ ถ้าให้รีวิวอย่างจริงใจระยะทาง 3 กิโลแรกไม่ยากเลยง่ายมาก ถ้าเทียบกับที่เคยไปเดินถึงจะมีประสบการณ์ไม่เยอะแต่ว่ามันก็เดินได้เรื่อยๆแล้วแบบพอซื้อเป็น private tour ทุกคนไม่รีบมากเดิน29พัก19อะไรเงี้ยก็ชิลๆตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดพักนะทุกคนแต่ว่าน้องพลอยบอกว่าจะกินข้าวตรงนี้ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ อร่อยใช่ไหม มันชอบต้นตีนมากเลย ทุกคนที่เห็นอาหารอย่างเงี้ยคลิปละ20,000นะ แต่ว่าเขาบอกเขาขึ้นไปอาหารอร่อยมาก จริงเหรอ ลูกเพจไปอยู่ไหนมาบอกมา เป็นไงบ้าง สบาย อะไรนะอันนี้ อันนี้อีก2 กิโลนี่ตรงนี้ มันบอกว่าลาบันราตาก็คือที่พักของเรานั่นเอง เราผ่านมา4 กิโลแล้วเหลืออีก2 กิโลนะครับขอถอดคำพูดว่าไม่ยากเท่าไหร่อ่ะ นี่เพิ่ง 4.5 กิโลเองเห็นต้อง 1.5 กิโล มันยังไม่ถึงไหนแล้วมันแบบสูงมากอะพี่กอล์ฟน้องพลอยสับสนไปแล้วนะครับ ติดมากอ่ะ มันช่วยมากเลยนะสดชื่นด้วยสดใสที่หนีบขนตาของมูจินะครับ ดีมาก มึงหนีบทำไมก่อน โอ้ย
ไต่เชือกอะ ไม่เคยไต่มาก่อนในชีวิตเลย ตอนนี้สภาพเหมือนปีนคนเดียวแล้วนะครับยังคงย้ำว่าน้องพลอยพี่กอล์ฟหายสาบสูญไปแล้ว ตะโกนแบบนี้นะฮะ จริงๆแล้วยังไม่ถึงนะ อีกนานด้วย บ้าไปแล้วอ่ะ เดินมา 8 ชั่วโมง เพิ่งได้ 5 โลเองอ่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกท้อมากทุกคน เหลืออีก300 เมตร แต่ว่ามันชันมากแล้วฉันก็แบบเหมือนฉันนอนไปแค่2 ชั่วโมงอะตอนนี้ฉันบินมาเข้าชั่วโมงที่ 9 แล้ว แล้วฉันก็เหนื่อยอะฉันนั่งปุ๊บฉันสะดุ้งหลับตลอดเลยอะแต่ละ100 เมตรมันนานมากชันมากแล้วอาหารจะหมดทุ่มหนึ่งเนี่ยเฮ้ยจะถึงแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนคนที่หลงทางกลางทะเลทรายแล้วเจอบ้านอ่ะจะถึงแล้วเว้ยถึงแล้วทุกคนถึงแล้วโอ้ยจะร้องไห้อ่ะไปให้กินข้าวขอให้มีข้าวเหลืออยู่นะร้อยจะหมดแล้วอ่ะรู้ไหมว่าเสียงร้องไห้เลยอ่ะเขาบอกว่าปิดทุ่มหนึ่งใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้เขาก็กำลังทยอยเก็บเว้ยเราก็แบบคือฉันบอกพี่กอล์ฟกับน้องพลอยว่าเดี๋ยวแบบฉันจะรีบเดินมาให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะมาตักอาหารให้ก่อนก็คือแบบเขาก็เก็บไปต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยพี่ก็บอกว่ารอแป๊บนึงแบบเพิ่งถึงพวกนางก็แบบใจร้ายมากบอกว่า no แบบมันหมดเวลาแล้วพี่บอกว่าแบบขอร้องเพิ่งถึงแล้วแบบนางก็แบบจะเก็บอาหารไปนี่ก็แบบวิ่งเข้าไปแล้วเอาถ้วยตักแบบรู้สึกเหมือนเป็นขอทานรู้สึกแบบมาขอข้าวเขากินมากเลยไอ้เหี้ยดูดิแบบก็ตักมาเท่าที่ได้แบบผักเนี่ยเขาก็ยื่นไปจากมือเพราะแบบเขาไม่รู้อ่ะมีอะไรได้ตักไว้ก่อนพาสต้าก็ตักไม่ทันเขาเก็บเส้นไปแล้วตักได้แต่ซอสพาสต้าแล้วนี่ก็แบบโชคดีมากเลยมีพนักงานคนหนึ่งก็แบบใจดีก็เลยเหมือนไปเอาข้าวมาให้สั่งจานด้วยเพราะว่าเห็นว่าเราเพิ่งถึงแล้วแบบที่แบบเหนื่อยมากๆไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลยแล้วแบบไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ถูกอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าทำไมคนแม่งใจร้ายจังเลยวะก็รู้แหละว่าปิดทุ่มนึงแต่กูทำได้แค่เนี้ยความสามารถกูมาถึงได้แค่เนี้ยคือเราถ้าปิดแล้วแบบไม่ได้กินข้าวเลยแล้วพรุ่งนี้จะไปต่อยังไงทำไมพูดไปก็กดก็คือกดแม่งไม่อร่อยแต่ว่าอร่อยมากแล้วไฟเฮี้ยมากเลยรู้ป่ะบ้านมีไฟยังไม่โผล่หัวมาเลยอ่ะตลอดทางที่เดิน7-8 ชั่วโมงไม่เห็นหน้าไกด์เลย แม่งไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยที่ความน้องพลอยต้องมีความถึงหน้าเลยเห็นอาหารรออยู่จริงๆขึ้นหวังมากแบบดีใจที่สั่งอาหารให้ทุกคนได้ทานอ่ะยิงเข้าไปลงให้ไปคนเต็มเลยอ่ะไม่อยู่ดีก็ร้องไห้อ่ะโดยใจร้ายทำไมถึงได้ว่าไม่ให้จริงเขาจะรู้ป่ะมันไปแย่งอาหารมาให้พวกเธอเว้ย จริงเหรอ เขาเก็บต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยนี่ก็ร้องไห้โกรธมากเลยแล้วแบบทำไมแม่งใจร้ายจังเลยว่าจ่ายต้อง20,000อย่างเงี้ย So luckily you have still food. Yeah Told him what happened What happened to you?
No, because they said they closed already. I've told you earlier. And where are you? Yeah, Where are you? we doing saving lives เรา thing. เป็นพวกผู้หญิงกำลังจะตายอยู่ You wanna get injured? Yeah, injured. Okay. So, but I'll catch up with you, by the way. Yeah, just behind there. Okay. เตียงของเราเป็นห้องโฮสเทล8 คน เป็นไงบ้าง ได้ไหม เป็นไงบ้าง โอเคเตียงดีอยู่แต่ว่าคนหนาวเลย นี่เตียงเรา ก็เดี๋ยวไปชำระล้างก่อนแล้วก็ตอนเนี้ย2 ทุ่มพรุ่งนี้ต้องไปปีนขึ้นซัมมิตตี 2 เดี๋ยวต้องรีบนอนละเจอกันหนาวมาก สวัสดีครับ เห็นพวกเราไหม ตอนนี้เวลาตี 2 ครึ่ง เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ ไปยอดเขาซับมิตใช้เวลา 3 กิโล 1 กิโลแรกเป็นบันได 2 กิโลสุดท้ายเป็นไต่เชือกขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขาจะบอกว่าทางลื่นมาก เพราะว่าฝนตก ที่นี่เขามีกฎแบบแรงมากทุกคน เราต้องถึงจุดทางเข้าก่อนตี 5 แล้วก็ต้องถึงยอดเขาภายใน 7 โมง แล้วก็ต้องรีบกลับลงมาถึงโรงแรมก่อน 10 โมง เพราะว่า 10 โมงครึ่งเช็คเอาท์ มาไม่ถึงโดนปรับ กลับลงไปข้างล่างสุดก่อน 6 โมง ไปไม่ถึง 6 โมง โดนปรับ แม่ง พี่ก๊อฟยอมแพ้แล้ว ไม่เขาไม่เรียกว่ายอมแพ้ เขาเรียกว่าไปเซฟตัวเอง เขาเรียกว่าตกรอบเหมือนจะไม่สบายอ่ะ ไม่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่สูงมาก อันนี้คือกับเดินขึ้นแค่แบบ5 ทีเอง บายบายสู้ๆนะพี่กอล์ฟหายเร็วๆ เดี๋ยวเจอกันตอนลง สู้ๆอ่ะ เป็นผู้พ่ายแพ้ ไม่แพ้เก่งมากมาถึงตรงนี้แล้ว เจอกัน เดี๋ยวเอารูปคู่พี่มาบายบา บาย ย เจอกัน ขึ้นมาบนเนี้ยเตรียมยามาเยอะๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้วยกันโอเคไหมเอาสิใครจะพูดก่อน อาจจะพูดนะ แต่หายใจไม่ได้จะถามว่าเป็นไงบ้าง เราไม่ต้องพูดก็ได้ คนก็รับรู้ ตอนเนี้ยที่เดินมาเพิ่ง500 เมตร เรารู้สึกเหมือนเดินไป5 ชั่วโมง นึกว่าตอนแรกนึกว่าโลนึงแล้วอ่ะ เพิ่งไม่ถึงโลอ่ะ เพิ่งครึ่งทางของโล แต่เก่งมากเลยนะ ใช่ไหม เออ What it seems, I'm wide awake in a lucid dream. วันตอนนี้สวยมาก ถ่ายให้ไม่เห็นนะ แต่ว่าตอนนี้ดาวเต็มฟ้าเลย เป็นคืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่เฟสต่อมาแล้วทุกคน ต่อจากนี้เราจะไต่เชือกขึ้นไปไม่มีบันไดแล้วนะฮะ ไหวไหม ไว้ Calling โอ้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 ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับน้องฟลอย เช็คพอยต์แล้วคะ เรามาถึงก่อนเวลากี่ชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่ง เห็นไหม โคตรบ้า What happened It's okay. เราต้องเช็คการ์ดนะค Your รับ page. อ๋อ Your ห้ามลืม page. เด็ดขาดไม่งั้นห้ามขึ้น ผม เราถึง ว่า จุดเช็คพอยต์แล้ว เออต้องเช็คพอยต์แล้วทุกคน อีกประมาณ La barata. 2 โลเหรอโล 2 โล อีกประมาณไม่ ไม่ เกิน รู้ 2 ชั่วโมงก็ถึงนะ Boy. เรามีการ์ดอันนี้ไม่มีเข้าไม่ได้นะ คือจริงๆอ่ะจุดนี้อ่ะไกด์บอกว่าเราควรจะมาถึงก่อนตี 5:30 แต่ตอนเนี้ยเราถึงตี 4:30 ก็คือถึงไวมากชั่วโมงหนึ่งนะคะ มีเตียงให้นอนด้วย I need some rest. You need some rest And feel headache. อ้าวไก มี ด์เล การ ย เทเด็ก A little bit. เอาไงดีครับทุกคน ต่อยหรือทีบ เฮ้ยขนาดนี้เราอยู่ที่เช็คพอยต์ ใช่ แล้วเราไม่ได้นั่งพัก แต่มะกุเทศขอพัก เรารอบากุเทศเราขอพัก กูงงไปหมด ไกด์บอกว่าปวดหัวขอพักแป๊บนึงก็เลยพาเราเข้ามาในห้องนอนก็หลับ คือนึกว่านางจะบอกว่ามาพักไหมนะบอกฉันปวดหัวขอนอนแป๊บหนึงอะไรวะ อะไรของมึงวะ สวยใช่ ต
โคตาคินาบาลูทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา6:30แล้วเราก็เดินมาถึงกิโลเมตรที่ 8 แล้วก็ดูข้างหน้าเชี่ยสวยมากเป็นทะเลหมอกที่แบบสวยที่สุดในชีวิตเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินอีกแค่800 เมตรขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดที่เรียกว่ายอดเขาโคตาคินาบาลูนะครับ อย่านะ อย่าเข้ามาในเฟรมนะ จะเข้า ออกไป โอ้ยจะนู่นแต่จะเอาเท่ๆอยู่คนเดียว ไม่เท่แกไม่เท่ เราก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้เป็นมุมธรรมชาติ แย่มากแล้วก็มาบังเฟรมด้วยนะ อันนั้นเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนเป็นภาพไฮไลท์ เออ อีกหนึ่งภาพใช่ไหม ใช่ สวยมากเลยเนาะ สวยมาก คือมีคำถามมากมายเต็มไปหมดเลยอะ ว่า ว่าทำไมเรายังไม่เดินขึ้นไปสักที เราต้องเสพตรงนี้เพราะมันคือจุดพระอาทิตย์ขึ้นนะ ไปไหม ไปเหอะขอร้องล่ะ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ยอดเขาโคตาคินาบาลูคือในกล้องอ่ะ ดูไม่สูงมากโอ้จริง เห็นแล้วท้ออ่ะตากลับ เอ้ย มันสูงไปอ่ะ แต่ต้องทำให้ได้เอามาถึงขนาดนี้แล้ว เราเดินทางทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะ กี่กิโลตั้งแต่ต้น ตอนนี้น่าจะ8นิด300 เมตร 8 กิโลตั้งแต่1,000 กว่าเมตร จนถึงตอนนี้ 4,000 กว่าเมตร โหดมาก จะตาย โอ้โห โอ้โห พักเยอะขนาดนี้เอาอะไรมาตาย ใครพักเยอะเขาเรียกว่าหยุดถ่ายรูป เก็บภาพสวยๆให้คนได้ดู 500 เมตร สุดท้ายแล้ว ชี้หน่อย ยอดนอน มาเร็วตัวหนักมากโรแมนติกมากเลยมาครับที่รัก 君の虜になってしまう มาครับที่รัก ซีนนี้คือแย่มาก ไปกันนะครับ อย่าปล่อยมือนะ โอเคไหม ได้ค่ะ เดินไปด้วยกันนะ ใกล้ถึงแล้วปีนไป มาพลอย19 ถึงแล้ว ไปครับ ตอนนี้ นี่ ก็ถึงยอดแล้วนะ ไป นับ 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 20 เย้ ถึงแล้วทุกคนวู้ฮู้29 เท่านั้น ถึงแล้ว ตาย เราพิชิตยอดเขาโคตาคา อะไรวะ ได้แล้วครับผม และนี่นะครับ ความพยายามทั้งหมด 5 ชั่วโมงก็ปีนมาถึงยอดเขาโคตาคินาบาลู ตั้งแต่ความสูง1,000 กว่าเมตร จนถึงความสูง 4,000 กว่าเมตรนะครับทำได้แล้ว เย้ วิวที่เราได้ครับ วิวที่เราได้ครับ
วิวที่เราได้นะครับวิวที่เราได้นะครับวิวที่เราไม่อยากได้นะครับแนะนำนะครับถ้าไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมาก อยู่ตรงข้างล่างนี้ก็สวยแล้วนะข้างบนนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่ มาพิชิตยอดให้ได้เฉย ข้างบนนี้เหมือนมาถ่ายรูปกับป้ายเฉยๆมาทำได้แล้ว ทำได้แล้ว เออ ทำได้แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ และตอนนี้ก็เท้าพลิกไปเรียบร้อยแล้วแม่งเอ้ยตอนนี้ถึงแล้วทุกคนเดินไปอีกประมาณ19ก็ถึงแล้วนี่คือทริปปีนเขาที่เลวร้ายที่สุดของเชียงแล้วเว้ยค่าปีนเขาอ่ะ 20,000 กว่าบาทนะแต่คุณภาพอะไรที่ได้มาโคตรไม่สัมพันธ์กันเลยมันเหมือนเป็นรูทที่แบบออกแบบมาให้พวกแอดวานซ์เท่านั้นอ่ะเพราะว่ากฎต่างๆที่แม่งออกมาคือปัญญาอ่อนมากปีนวันแรกอ่ะถ้าเกิดถึงโรงแรมหลัง1 ทุ่มจะไม่มีอาหารให้ก็คืออย่างที่เห็นใช่ปะตอนปีนตี 2:30อ่ะถ้าไปถึงจุดแลกบัตรหลังตี 5ไม่ให้เข้าลงมาที่โรงแรมอ่ะถ้าลงมาหลัง 10:30ก็ไม่มีอาหารเช้าให้แล้วกลับมาตรงเนี้ยที่ฉันกลับมาแล้วเนี่ยมาหลัง6:00 นรถตู้ที่จะไปส่งเราอ่ะก็เราจะโดนปรับมึงจะบ้าเหรอแต่ก็ใครอยากมาก็เตรียมตัวมาดีๆเพราะว่าเรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่รูทของ beginner หรือว่าไม่ใช่รูทที่แบบไปลองชิลๆก็ได้เพราะแม่งยากจริงๆแล้วแม่งลำบากเหนื่อยรู้สึกอยากจะร้องไห้ก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้หรือใครเคยมาแล้วมีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันในคลิปหน้าทุกคน